สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะครับในหลักสูตร Brain Based Storytelling ทำไมถึงต้อง Brain Based Storytelling เพราะว่ามันเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องครับจะทำให้คุณนำเสนอได้น่าสนใจแล้วมาตอบสนองต่อการทำงานของสมองวันนี้เรามาพูดถึง EP 3 แล้วนะครับใครที่สนใจในเรื่องของ Brain Based Storytelling ติดตามกันนะครับ EP 1 EP 2 วันนี้เราจะมาพูดถึง EP 3 เป็นเรื่องการวางกรอบเรื่องที่จะเล่าเพราะเองเมื่อเรามีเรื่องที่จะเล่าเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องนำเสนอเรามาสร้างกรอบก่อนนะครับว่าเมื่อเราเข้าใจว่ากรอบสิ่งที่เราจะเล่านั้นเองเราจะเล่าอะไรบ้างจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในการเล่าเรื่องโดยอาศัยฐานสมองหลักสำคัญที่สุดครับมี6ข้อในการที่จะวางกรอบเรื่องที่จะเล่าข้อที่1เคยถามตัวเองไหมครับว่าเวลาเราจะนำเสนอเรานำเสนอไปเพื่ออะไรทำไมถึงต้องนำเสนอเวลานี้เป้าหมายของเรื่องที่จะเล่าคืออะไรเคยตั้งคำถามไหมครับวันนี้เป้าหมายความสำเร็จคือเราจะถ่ายทอดนะครับเรื่องราวแบบนี้สินค้าตัวนี้ทำให้ลูกค้าเองมีความเข้าใจว่าทำไมต้องใช้สินค้าตัวนี้นะครับหรือเราวางเป้าหมายว่าความก้าวหน้าหรือความคืบหน้าในการทำงานจะทำอย่างไรให้ผู้ใหญ่เองเข้าใจในเรื่องของความก้าวหน้านะครับในการทำงานของเรานั่นคือการเซตเป้าหมายหรือการวางเป้าหมายในการเล่าเรื่องสำคัญที่สุดการวางเป้าหมายมีหลักง่ายๆครับต้องชัดเจนเราอยากได้อะไรหรือเราอยากจะให้คนฟังเข้าใจอย่างไรการเล่าเรื่องจะไปในทิศทางไหนกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในช่วงเวลาที่เราจะเล่าเรื่องบางคนกำหนดเป้าหมายใหญ่โตฮะใช้เวลาในการเล่าเรื่องนานมากคนฟังก็ไม่อยากฟังเวลาก็มีข้อจำกัดสุดท้ายมาเร่งก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในการเล่าเรื่องข้อที่2เรามาพิจารณาก่อนได้ไหมครับว่าระยะเวลาที่จะเล่าเรื่องนั้นมีเวลาให้เราเท่าไหร่ถามคนจัดงานจะให้เวลาเราในการนำเสนอเท่าไหร่5นาที7นาที10นาที12นาทีหรือถ้าเรากำลังจะทำสื่อวิทยุโทรทัศน์เขามีเวลาให้เราเท่าไหร่1นาทีครึ่งนาที2นาทีเราจะต้องใส่เนื้อหาอย่างไรให้เหมาะสมกับช่วงเวลาตรงนั้นข้อที่3ให้หันมามองครับว่าคนฟังคือใครคือกลุ่มเป้าหมายของคนฟังเป็นหลักอาจจะมีคนฟังมากมายมีความหลากหลายแต่กลุ่มคนฟังกลุ่มไหนที่เราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษเราต้องเตรียมเนื้อหาที่สอดคล้องกับกลุ่มคนกลุ่มนี้แต่ถ้าเกิดว่านะครับเรากระจายกลุ่มคนฟังนั่นหมายถึงเราอยากให้กลุ่มคนฟังทั้งหมดเองเข้าใจในสิ่งที่เราพูดการใช้ศัพท์เป็นเรื่องที่สำคัญการใช้นะครับการพูดเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะใช้ศัพท์ต้องใช้ศัพท์พื้นการยกตัวอย่างการยกบริบทการยกสภาวะแวดล้อมต้องทำให้ทุกคนจับต้องได้อย่าไปยกตัวอย่างที่มันไกลตัวอย่าไปพูดถึงเรื่องที่มันจับต้องไม่ได้จินตนาการไม่ถึงนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญข้อที่4จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ช่วยไหมในการนำเสนอบางครั้งนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยกตัวอย่างมีอุปกรณ์ช่วยมีอุปกรณ์สาธิตนะครับมีสิ่งที่จะต้องแสดงให้กับลูกค้าและอุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไรการติดตั้งลำบากไหมการนำไปด้วยลำบากไหมการถือได้ไหมการยกได้ไหมการอธิบายได้ไหมนะครับสมมุติว่าถ้าเรากำลังนำเสนอสินค้าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาสินค้านำขึ้นมาให้ลูกค้าดูไหมถ้าเรากำลังนำเสนอซอฟต์แวร์เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขึ้นจอให้ลูกค้าดูไหมว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะอุปกรณ์ที่จะใช้ในการช่วยในการนำเสนอประกอบเรื่องราวเป็นเรื่องที่สำคัญข้อที่5นะฮะบุคลิกนะครับของตัวละครในเรื่องที่จะเล่าสมมุติถ้าเราพูดถึงนะครับคนทำงานบริษัทจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแต่งตัวอย่างไรต้องอธิบายนะครับให้ชัดเจนต้องจินตนาการนะครับว่าคนที่อยู่ในตัวละครนั้นเองมีลักษณะแบบไหนแล้วเราจะอธิบายอย่างไรแล้วเราจะพูดอย่างไรให้คนฟังนั้นเองมีความเข้าใจนะครับเห็นภาพไปพร้อมๆกับเราถ้าเกิดว่าเขาเป็นเกษตรกรนะครับอธิบายอย่างไรเป็นคนทำงานบริษัทเป็นอธิบายอย่างไรเป็นผู้หญิงอธิบายอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเล่าเรื่องคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจินตนาการภาพแบบนั้นแล้วถ่ายทอดให้คนฟังเข้าใจถึงคาแรคเตอร์หรือบุคลิกของแต่ละคนกรอบตัวที่6เป็นเรื่องการลำดับการเล่าเรื่องเราจะเริ่มต้นอย่างไรการเล่าเรื่องไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มต้นจากจุดแรกไปตรงกลางแล้วก็ปิดเราอาจจะนำเรื่องนะครับสุดท้ายมาเล่าให้เขาฟัง
นะครับแล้วค่อยๆเชื่อมโยงไปจนถึงจุดเริ่มต้นก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องคิดคือเราจะต้องวางพิมพ์เขียวของการนำเสนอการเล่าเรื่องการวางพิมพ์เขียวจะทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราควรจะพูดก่อนพูดตรงกลางและสรุปจบเป็นอย่างไรนั่นคือ6ข้อนะครับการวางกรอบของเรื่องที่จะเล่านำไปฝึกกันนะครับว่า6ข้อนั้นมีอะไรบ้างนำไปเขียนเราก็จะได้เทคนิคการเล่าเรื่องโดยอาศัยฐานสมองเป็นที่ตั้งนะครับวันนี้หลักสูตรออนไลน์นะครับกับผมดร.สุรชัยโคสิทธิ์บัวชัยใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับกด Subscribe นะครับเรายังมีหลักสูตรดีๆแบบนี้นะครับใน EP ต่อๆไปวันนี้เทคนิคการนำเสนอแบบการเล่าเรื่องหรือ Brain Based Storytelling ดร.สุรชัยโคสิทธิ์บัวชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับต้องทำให้ได้ผิดอย่างนี้ทุกลมหายใจ